สูตรน้ำนมถั่วเขียวเปลือกดำเพื่อสุขภาพสูตรนี้ทำได้ทั้งถั่วเขียวเปลือกดำและถั่วเขียวทั่วไปการเลือกและทำความสะอาดถั่วเขียวมีวิธีการทั่วไปคล้ายๆการเลือกเมล็ดถั่วแดงคือ 1. ถั่วเขียว1ส่วนใส่ภาชนะล้างน้ำให้สะอาดอาจใช้มือกวนให้ทั่วเลือกเมล็ดถั่วที่ลอยน้ำทิ้งไปเทน้ำทิ้งแล้วล้างน้ำเปล่าอีกรอบ 2. แช่เมล็ดถั่วทิ้งไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงหรือสังเกตได้ว่าเมล็ดถั่วพองน้ำจนเต็มเมล็ดหรือที่เรียกกันว่าอิ่มน้ำในขั้นตอนนี้หากใครอยากได้สารกาบาจากเมล็ดถั่วงอกก็อาจขยายเวลาการแช่ออกไปอีกหน่อยเพื่อให้เมล็ดงอกขึ้นมานิดๆเราก็จะได้สารต้านอนุมูลอิสระเพิ่มเข้ามาในน้ำนมถั่วอีก1ชนิด 3. เลือกเมล็ดถั่วที่ลอยน้ำทิ้งไปกรองน้ำทิ้งแล้วนำเมล็ดถั่วล้างน้ำสะอาดอีกรอบ 4. นำเมล็ดถั่วที่อิ่มน้ำมาปั่นกับน้ำเปล่าในอัตราส่วน 1:4 ส่วนในขั้นตอนนี้หากต้องการน้ำนมถั่วที่ไม่เข้มข้นมากก็สามารถเพิ่มอัตราของน้ำเปล่าเข้าไปอีกได้ตามแต่ต้องการ 5. ใช้ผ้าขาวบางกรองกากถั่วออกจากน้ำแล้วปล่อยน้ำนมถั่วเขียวไว้ราวๆ30นาทีเพื่อให้น้ำนมกับแป้งถั่วแยกตัวออกจากกัน 6. ค่อยๆเทน้ำนมถั่วแดงใส่ภาชนะจะใส่หม้อหรือภาชนะอื่นๆก็ได้สำหรับต้มและ 7. นำน้ำนมถั่วไปต้มโดยใช้ไฟอ่อนๆหมั่นคนน้ำนมในหม้อเป็นระยะไปเรื่อยๆราวๆ30นาทีขั้นตอนนี้ควรระวังเป็นพิเศษเพราะถ้าใช้ไฟแรงหรือไม่หมั่นคนหม้อก็จะทำให้น้ำนมไหม้ได้ง่ายๆ 8. ปิดเตาแล้วตักเสิร์ฟได้เลยวิธีรับประทานจะรับประทานแบบร้อนหรือเย็นก็ได้ถ้าทานแบบร้อนก็สามารถเลือกความหวานได้จากน้ำหวานหลายแบบเช่นน้ำผึ้งก็จะให้ความหอมที่โดดเด่นเรื่องกลิ่นของเกสรดอกไม้น้ำตาลอ้อยหรือน้ำตาลโตนดก็จะให้ความหอมแบบคาราเมลหรือน้ำตาลมะพร้าวก็จะให้กลิ่นหอมคล้ายๆกะทิติดเข้ามาด้วยหน่อยๆซึ่งอันนี้ก็เลือกแล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านได้แต่ถ้าทานแบบเย็นก็ควรใช้วิธีแช่เย็นดีกว่าทานแบบใส่น้ำแข็งเพราะจะทำให้น้ำนมเจือจางและได้น้ำนมที่ไม่บริสุทธิ์หลังจากแช่เย็นแล้วค่อยเติมน้ำเชื่อมจากน้ำตาลชนิดต่างๆซึ่งไม่แนะนำให้เติมน้ำผึ้งเพราะน้ำผึ้งจะละลายในน้ำเย็นได้ยากจะทำให้ได้น้ำนมไม่มีความหวานขอบคุณถั่วเขียวเปลือกดำจากอีสาน